ลิปนี้นกจะพาเพื่อนๆมาแยกพอร์ตยิมโน LB 2178นะคะที่อายุได้ 6 เดือนแยกให้ได้แบบนี้จะมีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะเป็นยิมโน LB 2178ที่เพาะในระบบปิดนะคะถุงนี้เนี่ยเพาะมาได้ 5-6 เดือนแล้วค่ะส่วนตัวนกนะคะก็จะเปิดถุงไว้อย่างนี้ก่อนอย่างน้อยสัก1 อาทิตย์ก่อนนะคะเราค่อยถึงจะมาแยกค่ะสำหรับพอร์ตนี้นะคะนกก็ปล่อยไว้หลังเปิดเนี่ยเป็นเดือนค่ะกว่าที่จะมาแยกนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเอาแค่ว่าไม่ให้วัสดุเพาะเนี่ยเขาแห้งมากเกินไปนะคะสำหรับหินโรยหน้านะคะนกโรยไว้ตั้งแต่วันที่เปิดเพื่อที่จะกันตะไคร่ขึ้นค่ะเดี๋ยวเราไปแยกกันเลยนะคะวันนี้นกก็จะแยกใส่พอร์ตขนาด2 นิ้วค่ะเป็นกระถางที่มีรูระบายน้ำนะคะหรือว่าเราจะใช้กระถางที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะอันนี้จะหาได้ง่ายแค่นั้นเองค่ะจากนั้นก็โรยก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟนะคะเพื่อกันไม่ให้ดินไหลลงไปเวลาที่เรารดน้ำแล้วก็ใส่ดินปลูกลงไปเลยค่ะดินปลูกก็เป็นดินปลูกไม้โตได้เลยนะคะจากนั้นนะคะนกก็จะใส่ปุ๋ยลงไปนะคะก็คือปุ๋ยออสโมโคสเพื่อเป็นอาหารให้เขานะคะปุ๋ยออสโมโคสก็จะละลายช้าๆนะคะจากนั้นก็ใส่สตาร์เกิลจีอันนี้กันเพลี้ยกันแมลงค่ะเราก็จะทำการแยกพอร์ตเลยนะคะใช้ฟอร์เซปหรือเราจะดึงออกมาก็ได้นะคะค่อยๆทำอย่างเบามือทีละต้นนะคะให้รากของเขากระทบกระเทือนน้อยที่สุดค่ะจากนั้นก็เขี่ยวัสดุเพาะออกนะคะให้มากที่สุดค่ะเพื่อที่รากของเขาเนี่ยจะได้ไปเจอกับดินปลูกของเรานะคะปักลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะสำหรับนกนะคะนกก็จะปักให้เป็นกระจุกเดียวกันหรือเราจะปักหรือปลูกลงไปเนี่ยเป็นแถวก็ได้กระจายกันก็ได้นะคะแล้วแต่ความถนัดค่ะ1 กระถางก็ปลูกลงไปสัก 4-5 ต้นก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะสำหรับใครที่เพาะ LB แล้วอยากให้ LB เนี่ยโตเร็วๆนะคะเราก็แยกกระถางก็จะทำให้เขาโตได้เร็วกว่าค่ะเพราะว่าเขาจะได้สารอาหารในดินใหม่ๆจากนั้นก็โรยหน้ากระถางด้วยหินโรยหน้ากระถางข้อดีก็คือว่าเวลาที่เรารดน้ำนะคะดินก็จะไม่หายไม่กระเด็นออกแล้วก็เพื่อความสวยงามแล้วก็ช่วยพยุงลำต้นด้วยเพราะว่ารากของเขาเนี่ยยังไม่ยึดกับดินนะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ได้แล้ว1 กระถางหรือ1 พอร์ตเล็กค่ะพอร์ตนี้ก็มีอยู่4 ต้นนะคะเป็นลูก LB 2178ในบ้านนะคะที่ผสมเกสรเองแล้วก็เพาะเมล็ดเองนะคะโตมาขนาดนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะเราก็จะปลูกรวมๆกันแบบนี้ก่อนอีกสัก 5-6 เดือนก็สามารถที่จะแยกกระถางกันได้นะคะแบบนี้ก็สามารถที่จะประหยัดกระถางเพราะว่าอีก 5-6 เดือนยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนดินค่ะการเก็บเมล็ดเพื่อเพาะนะคะก็จะมีเป็นฤดูกาลโดยเฉพาะยิมโนนะคะเขาก็จะให้ดอกได้มากในช่วงฤดูร้อนช่วงนี้ก็เริ่มที่จะให้ดอกแล้วค่ะ
เป็นฤดูอื่นเมล็ดก็อาจจะมีน้อยหน่อยค่ะช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะคะหลายๆบ้านก็คงจะได้เห็นดอกยิมโนแล้วก็เริ่มที่จะผสมเกสรได้เก็บเมล็ดกันอีกได้ในไม่ช้านะคะยิมโนเป็นแคคตัสอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่โตได้เร็วนะคะนี่คือเร็วแล้วนะคะอันนี้อายุประมาณ 5-6 เดือนค่ะจากนี้เดี๋ยวอายุครบ1 ปีถึงเวลาที่จะแยกกระถางนะคะนกก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะรดน้ำได้เลยแต่ควรที่จะรดทีละน้อยๆสักประมาณ 3-4 วันครั้งถ้าเราจะผสมยากันราลงไปในน้ำด้วยก็ได้นะคะเวลาที่เรารดน้ำลงไปตั้งวางไว้ในที่แดดรำไรนะคะส่วนตัวนกเองที่บ้านเนี่ยก็พรางแสงไว้ 60% ค่ะแดดยาวๆ 6-7 ชั่วโมงนะคะแคคตัสต้นเล็กๆแบบนี้ก็จะเติบโตได้รวดเร็วแล้วก็แข็งแรงค่ะไม่ควรที่จะเลี้ยงไว้ที่ร่มเกินไปนะคะแดดน้อยเกินไปเนี่ยจะทำให้โรคเนี่ยเข้ามาง่ายนะคะเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะหรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะนกขอฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube วิชุรดาการ์เด้นเพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะหรือจะเข้าไปทักทายพูดคุยกับนกได้ที่ Facebook วิชุรดาการ์เด้นได้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ